ไหว้พระสร้างบุญอุ่นใจให้บริสุทธิ์สดใสเพราะฉันจะไปไหว้พระวันนี้วันวิสาขะฉันจะไปไหว้พระวิสาขปุณณมีเชิดชูบูชาองค์พระศาสดาข้าอัญชลีดับขันปรินิพพานไปนานแสนนาน2,000 กว่าปีวันเพ็ญปีมะเส็งเดือน6เริ่มพุทธศกนับว่าเป็น1 ปีวันนั้นตรงกันวันพระวันวิสาขบุญนามีสร้างบุญอุ่นใจให้บริสุทธิ์สดใสเพราะฉันจะไปไหว้พระสร้างบุญอุ่นใจให้บริสุทธิ์สดใสเพราะฉันจะไปไหว้พระวันนี้วันวิสาขะฉันจะไปไหว้